ปรุงทำไมข้าวมันจะตักอีกแทนแต่ แบบมะพร้าวจะปักมะพร้าว น้ำพริกก็มันไงจะแบบบางๆเรื่องราวหมดเลยอ่ะจังเลยโอ้วันนี้อันนี้แบบน้ำ